ทำไมบราวน์โสมจึงเป็นเรนเจอร์สามัญประจำ ID ผู้คุมเกม PVP ในเมตาล่าสุดและจะได้ไปต่อยาวๆในปี 2026 นี้ สวัสดีครับมาพบผมไมโครชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับก่อนอื่นเลยต้องขอกล่าวคำว่า Merry Christmas ในวันที่ 25 ธันวาคมแบบนี้นั่นเองเนาะและเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับโคราโบ Spy Family นี้แล้วนั่นเองเนาะมันกำลังจะจบลงในวันพรุ่งนี้ครับตอน 10 โมงเช้านั่นเองเนาะและตู้นี้ก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์หรือแม้กระทั่งเกียร์ด้วยนั่นเองเนาะแต่ว่าคริสต์มาสนี้จะยังคงอยู่ต่อไปนั่นเองครับจนกระทั่งถึงวันที่ 31 ตอน 4 ทุ่มนั่นเองและสิ่งที่จะมาต่อตัวของโคราโบสปายแฟมิลี่นี้นั่นคือเรนเจอร์แสงมืดยอดนิยมเนาะจะมีแสงหนึ่งตัวและมืดหนึ่งตัวที่เป็นเป้าหมายหลักของใครหลายๆคนที่กำลังรอคอยเปิดกาชากันอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทราบยังไม่รับรู้นะครับว่าแสงมืดยอดนิยมที่พี่บอกว่าแสงหนึ่งตัวมืดหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นเรนเจอร์ตัวไหนในแสงมืดเก่ากลับมาขายนะครับอันนี้ขอบอกคร่าวๆไว้เลยว่ามันเป็นแสงมืดภายในปีนี้เท่านั้นเนาะของปีก่อนๆเนี่ยจะยังไม่มาในรอบนี้นะครับผมต้องรอโคตรแสงโคตรมืดในเดือนหน้านั่นเองนะครับและเรนเจอร์ตัวไหนจะได้รับเลือกมาที่มาจากไทยในปีนี้นะครับผมได้ทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้แล้วในช่วงสปอยคริสต์มาสจากทางการนั่นเองนะครับสามารถไปดูย้อนหลังกันได้เนาะจะได้ทราบตรงกันนะครับว่าเรนเจอร์ไหนมีโอกาสมามากที่สุดนั่นเองเนาะและหนึ่งในเรนเจอร์ที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมาปรากฏอยู่ในตู้แสงมืดยอดนิยมฝั่งท่าแสงนั่นคือเจ้าบราวน์โสมตัวนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันนะครับว่าทำไมเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากๆในเมตาปัจจุบันนะครับผมต้องมีติด ID เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นั่นเองครับและมันจะได้ไปต่อยาวๆในปีหน้า 2026 นั่นเองจุดเด่นหลักของเจ้าบราวน์โสมตัวนี้ที่ตัวเกมตั้งใจออกแบบมาให้เราใช้งานกันก็คือข้อที่1ครับผมความสามารถไฮเปอร์ครับในการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังสายไวพริบแบบ plus โอกาสการติดสูงถึง 90% ยกเว้นแต่ว่าคุณดวงกุดจริงๆนะครับเป็น1ใน 10% ก็จะซวยๆหน่อยศัตรูก็จะไม่โดนความสามารถนี้เองแต่ว่าโอกาสน้อยมากๆครับส่วนใหญ่ก็มักจะติดแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมเมื่อเราปล่อยตัวโสมมาการันตีได้เลยว่าไหวพริบฝ่ายตรงข้ามจะโดนปั่นป่วนกระเด็นไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่หรือแม้แต่กำลังจะออกสกิลก็ตามแต่เขาก็จะถูกแคนเซิลออกไปให้ไปนับคูลดาวน์กันใหม่หรือรอบัฟรีเซ็ตกันใหม่โน้นแล้วก็ไม่ได้ออกสกิลนั่นเองนะครับและการปั่นป่วนนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ3วินาทีด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเรนเจอร์ฝ่ายศัตรูที่เป็นไหวพริบเนี่ยตัวไหนออกสกิลช้าไม่ต้องเล่นอย่างแน่นอนลำดับถัดมาจุดเด่นข้อที่2ครับผมนั่นคือการบัฟส่งเพื่อนกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปโดยที่เรนเจอร์ตัวนั้นไม่มีความจำเป็นต้องมีสกิลกระโดดข้ามกลุ่มหลังเหมือนกับพวกเดนจิหรือว่าตัวของเอเลนก็ตามแต่นั่นเองเพื่อใช้ในการเคาน์เตอร์มูลกับปะเป็นหลักแล้วก็กินคิงพื้นที่คืนกลับมาด้วยนั่นเองและจากนั้นตามมาด้วยข้อที่3ครับผมสำหรับการบัฟวิ่งไวเร็วถึง 1.8 เท่านั่นเองเนาะลองไปสังเกตในเรนเจอร์แต่ละทีมก็ได้นะครับ10ตัวเนี่ยตัวบัฟวิ่งไวมีน้อยลงไปทุกทีแล้วนั่นเองเนาะโสมเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในทีมเท่านั้นนะครับที่ยังคงมีบัฟวิ่งไวช่วยให้ทีมเนี่ยวิ่งไปเติมทีมได้ทันอยู่นั่นเองและปิดท้ายกันด้วยข้อที่4นี้ครับนั่นคือสกิลสตันปั่นป่วนในสกิลที่1ที่มาพร้อมกับการยกเลิกบัฟบนหัวศัตรูด้วยนั่นเองนะครับตอนออกมาแรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยแม่นและพึ่งพาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยว่าแม่นใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนครับผมสามารถหวังพึ่งพาไม่ต่างกับโคนี่สล็อตเลยได้นั่นเองนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สตันเวอร์สตันกว้างในระดับโคนี่สล็อตแต่ก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดเลยณขณะนี้แต่เดี๋ยวจะหาว่าผมอวยมันมากเกินไปนะครับเรนเจอร์ตัวนึงเนี่ยมันมีข้อดีก็จริงแต่มันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างแหละครับหลักๆเลยเนาะเจ้าบราวน์โสมตัวนี้ครับมันอาจจะไม่ได้เป็นสายพลังอย่างที่ทุกคนคิดเพราะอย่าลืมนะครับว่าเจ้าบราวน์โสมตัวนี้มันเป็นเรนเจอร์ท่าแสงที่ยืนอยู่ในยุคธาตุมืดครองเมืองนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นแชมเปญมืดที่ยิง999จุดบอสมืดที่มีทั้งอัปเกรดธาตุและเจาะทักษะมาเสริมอีกนะครับและรวมกันถึงมูลกับป่าที่เพิ่งออกมาไม่นานมานี้ครับที่สามารถตีคริรุนแรงและทะลุทุกอย่างไม่มีอะไรมารับดาเมจจากตัวมาได้นอกจากเลือดเนื้อของเรนเจอร์
ร์สายพลังเท่านั้นเองครับผมแต่บาวโสมนี้มันก็ยังถูกได้รับเลือกเข้ามาติด1ใน10ของเรนเจอร์ตัวเมตาหลักในปัจจุบันอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถแก้ทางด้วยวิธีการปล่อยตัวเร็วๆได้นั่นเองเนาะไม่ว่าจะการปั้น9ดาวแม็กซ์นะครับการใส่เกียร์ปล่อยตัวไวลดคูลดาวน์2จุดนะครับรวมถึงความสามารถ9ดาวเนี่ยแนะนำปัจจุบันเลยควรจะเลือกเป็นร่างโคลนนั่นเองนะครับผมแถมมันมี plus ด้วยโอกาสการติดค่อนข้างสูงตัวเบิ้ลมันก็จะยิ่งปล่อยเยอะขึ้นเนาะการที่มันตายไปก็จะไม่มีปัญหาเลยนั่นเองและเมื่อเราเข้าใจทางบราวโสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปทำความเข้าใจทางด้านของเมตาปัจจุบันล่าสุดกันหน่อยดีกว่านะครับเราเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วเนาะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเจ้าโสมเนี่ยถึงเป็นผู้คุมเกม PVP ตามที่ผมพูดไปเกริ่นนำตอนต้นนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเป็นทีมใครดีทีมเจ้าถั่วงอกละกันนะครับผมนะอันดับ1ท็อปตำนานบ่อยๆในหลายๆสัปดาห์นั่นเองจากการมาของโคราโบสปายแฟมิลี่ไม่ว่าจะเป็นคู่เทพอาเนียหรือว่าคู่เทพยอนนี้ที่ได้ความสามารถให้เปิดเป็นหยุดเวลา5วิคอมโบเมตาเก่าก็ได้คัมแบ็กกลับมาแม้เรนเจอร์ตัวเก่าที่มีหยุด5วินั้นอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักแต่ว่าหากนำทีมด้วยตัวใหม่แล้วตัวเก่ามาประกอบทีมมันก็สามารถเล่นได้แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งติดได้ดีมากๆอีกด้วยโดยภายในทีมเนี่ยทุกคนน่าจะสังเกตเห็นกันนะครับว่ามีเรนเจอร์สายพลังเพียงแค่บราวโสมกับตัวของยอเท่านั้นเอง2ตัวนะครับและถ้าเป็นสายว่องไวล่ะมีกี่ตัวมีตัวบิน1ตัวนะครับมีรีไว1ตัวเนาะแล้วก็มีตัวของมูลกับปะนะครับและปิดท้ายด้วยโคนี่แชมเปญมืดนี้นั่นเองนะครับและหากบางคนเนี่ยไม่มีโคนี่แชมเปญมืดใช่ไหมก็ต้องไปใส่เรนเจอร์ไหวพริบหรือว่าว่องไวตัวอื่นเพิ่มเติมแทนนั่นเองนะครับเท่ากับว่าโอกาสที่เรนเจอร์สายว่องไวจะมีเพิ่มมากกว่านี้เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนั่นเองครับหลักๆก็จะเทไปทางไหวพริบมากยิ่งขึ้นครับผม1เลยเป็นอาเนียนนะครับผมและมีใครอีกทีม A ไม่มีและที่เหลือเป็นทีม B หมดเลยครับเป็นรอนแสงนะครับมีตัวของเอมิเลียโนหรือบางคนเนี่ยเขาจะใช้ตัวของเอนจินก็ได้เช่นเดียวกันและปิดท้ายด้วยรูเดียสและบางคนเนี่ยอาจจะอยากเทไปทางหยุด5วิมากขึ้นอาจจะเลือกใส่เป็นตัวไหวพริบอย่างเมกุมินมาลงสนามเพิ่มเติมแทนก็ได้ครับก็เป็นไหวพริบมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าหลักๆภายในทีมเนี่ยจะเห็นได้ว่าไหวพริบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองเนาะจากการที่มีโสมอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหไหวพริบโอกาสได้เล่นเนี่ยน้อยลงมากๆนะครับผมแล้วก็โดนปั่นป่วนระหว่างการออกสกิลค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นเองเนาะทำให้เรนเจอร์สายไวภายในทีมเนี่ยถูกบังคับไกลๆว่าจะต้องเป็นเรนเจอร์ตัวทำดาเมจรองให้กับทีมแทนเรนเจอร์ไหวพริบที่เป็นดาเมจหลักนั่นเองนะครับเพราะว่าโดนป่วนจนไม่ได้เล่นซึ่งมันก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเรนเจอร์ว่องไวตัวดาเมจที่เราอาจจะคาดหวังมากที่สุดอย่างมูลกับปะนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรนเจอร์ที่ตีกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าแม้ตอนแรกมันออกมาจะมีบั๊กให้สกิลมันข้ามกลุ่มหลังไปตีกลุ่มหลังก็ตามแต่ปัจจุบันนี้มันถูกถอดออกไปแล้วและถูกแก้บั๊กไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะไม่ว่าจะตีปกติทางคริหรือว่าสกิลดาเมจที่1นี้มันจะตีแค่เรนเจอร์กลุ่มหน้าตามระยะสกิลเท่านั้นนั่นเองครับผมหากไม่ได้โดนยัดหน้าป้อมแต่อย่างใดนะครับทำให้มูลกับปะเนี่ยเป็นตัวเคลียร์กลุ่มหน้าซ้ำมากกว่าเองทำให้กลุ่มหลังเนี่ยค่อนข้างยืนสบายเลยนะครับฉะนั้นแล้วทำให้เจ้าบราวโสมในสกิลที่2ที่บัฟส่งเพื่อนกระโดดข้ามไปแล้วก็ชิงพื้นที่ได้และทำให้กับปะไม่สามารถคลิข้ามมาถึงแผงหลังของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมแถมเราได้กินระยะกินพื้นที่ปั่นป่วนศัตรูได้เพิ่มเติมอีกด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าประโยชน์2ต่อเลยนั่นเองส่งผลให้ตัวทำดาเมจหลังให้แก่ทีมณขณะนี้จะเป็นแชมเปญมืดเท่านั้นแต่ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่ทุก ID จะมีมันติดตัวมีเพียงแค่550 ID เท่านั้นนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วถ้าใครไม่มีมันก็ต้องหวังพึ่งเรนเจอร์ตัวอื่นซึ่งพอเป็นเรนเจอร์ตัวอื่นหลักๆเป็นอะไรบอสมืดนะครับหรือเอาสล็อตมาปั่นป่วนเนี่ยมันก็เป็นไหวพริบอยู่ดีก็เข้าทางบราวโสมอยู่ดีนั่นเองครับผมเท่ากับว่าบราวโสมนี่แหละเป็นเรนเจอร์ตัวบอสที่แท้จริงของ PVP เมตาในปัจจุบันณขณะนี้ที่บอกได้เลยว่าต้องมีติด ID ทุกคนขาดไปไม่ได้จริงๆครับผมและมันจะได้ไปต่อยาวๆในปีหน้า2026นั่นเองเนาะจนกว่าจะมีเรนเจอร์ตัวใหม่ที่ทำหน้าที่ทุกอย่างได้คล้ายมันแล้วก็อาจจะถึกกว่ามันเนี่ยนะมาลงสนามแทนนั่นเองนะครับและขอทำนายเมตาในอนาคตต่อจากนี้ไปด้วยเลยละกันนะครับจะเล็งเห็นได้จากการจัดทีมณปัจจุบันนี้มีตัวชนทั้งหมด2ตัว
ว่องไวทั้งหมด4ตัวและไหวพริบทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันเนาะโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นเมตาหยุดเวลา5วิอยู่เนาะและเมื่ออ้างอิงจากของเก่าเนี่ยโอ้โหพวกตัวหยุดเวลา5วิเก่าๆนะครับจะมีแต่พวกยืนไกลๆทั้งนั้นเลยที่นิยมเอามาใช้ภายในทีมนั่นเองนะครับทำให้เมตายืนไกลเนี่ยมีโอกาสกลับมาสูงมากๆเพียงแต่ว่ามันโดนตัวหนึ่งค้ำอยู่ครับทำให้กลับมาได้อย่างไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่อย่างมูลกับป่านั่นเองเนาะที่ตีคริแผงหน้าเนี่ยหายค่อนข้างที่จะไวเลยนั่นเองเนาะก็เลยบังคับใช้เรนเจอร์ตัวชนที่มีเครื่องสุดท้ายกันเป็นหลักนั่นเองเนาะมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับและก็ต้องประกอบกับการใช้เจ้าบราวโสมไปในตัวด้วยนั่นเองครับเพราะว่าปั่นป่วนไหวพริบไม่ให้ได้เล่นยืนไกลสักเท่าไหร่แล้วก็ช่วยให้ตัวสายพลังเนี่ยสามารถกระโดดไปกินพื้นที่รับดาเมจทางคริไม่ให้มันคริหมู่มาถึงแผงหลังของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเมตาในปัจจุบันณขณะนี้และต่อจากนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะกึ่งเมตายืนไกลแล้วก็กึ่งต้องใช้ตัวชนอยู่บ้างในการรับดาเมจทางครินั่นเองนะครับผมจนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นค่าเกียร์ใหม่อย่างอัตราป้องกันหรืออัตราป้องกันสกิลที่จะมาในเดือนเมษาปีหน้าก็ตามแต่ไม่รู้จะใช้งานเป็นยังไงต้องลองทดสอบกันดูอีกทีนั่นเองนะครับดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วเนี่ยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะครับว่าทำไมบราวโสมเนี่ยถึงเป็นเรนเจอร์สามัญประจำ ID ที่ทุกคนควรจะต้องมีเก็บเอาไว้เพราะมันคุมเกม PVP ได้ดีมากๆในเมตาปัจจุบันล่าสุดแล้วก็มันจะได้ไปต่อยาวๆอย่างแน่นอนครับในปี 2026 นี้นั่นเองนะและหากใครยังไม่มีเจ้าบราวโสมติดใน ID ครับและมีรูบี้เหลือและตั๋วเหลือเนี่ยแนะนำว่าในแสงมืดยอดนิยมที่กำลังจะมาในอนาคตเร็วๆนี้เนี่ยนะควรจะต้องเปิดมันเก็บเอาไว้ใน ID เองครับอย่างน้อยพร0นั่นเองเนาะใครไหวก็ไปต่อได้ครับเป็นพร1หรือพร2นั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าใครสุดเนี่ยก็พร4เลยก็ได้ครับไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยๆควรจะต้องมี1ตัวติด ID ใช้งานกันก่อนนะครับและบอกได้เลยว่าไม่มีความจำเป็นต้องขึ้นร่าง9ดาวมาใช้นะครับเพราะว่าแค่ความสามารถไฮเปอร์เนี่ยใช้ในร่างไฮเปอร์นะโอ้โหแค่นี้ก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีแล้วนั่นเองครับเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนั่นเองเนาะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย